ามาเที่ยววัดนิเวศธรรมประวัติอยุธยานะครับเราข้ามสลิงมาแล้วจุดแรกเป็นศูนย์เรียนรู้พิพิธภัณฑ์มีชีวิตบางปะอินเปิดจันทร์ถึงศุกร์9 โมงถึง 5 โมงเสาร์อาทิตย์ก็กับวันหยุดก็9 โมงถึง 5 โมงครึ่งเป็นอนุสาวรีย์ของพระยารัตนกุลอดุลยภักดีกำนันคนแรกของประเทศไทยนะครับโอ้บรรยากาศดีนะแสงข้างบนดูนะของแสงของเดินลงหมดมีประภาคารนะลักษณะภูมิทัศน์ของที่นี่มันจะเป็นเกาะกลางน้ำถ้าเราสังเกตว่าเราต้องนั่งเรือข้ามมาถูกไหมครับอันนี้จะเป็นโซนของแม่น้ำหลักอันนี้จะเป็นแม่น้ำสายรองช่วงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำที่กว้างเลยครับตอนนี้ประมาณบ่าย3:30ยังดีที่ไม่ร้อนมากเกินไปน่าจะเป็นคาเฟ่นะครับก็ถ้ามีจัดที่นั่งหน้าคาเฟ่น่ารักนะไม่เลวครับห้องน้ำอยู่ด้านหลัง
เอาละครับเราออกจากศูนย์การเรียนรู้ออกมาละมาที่กระเช้าเหมือนเดิมมีไปเที่ยวสักหน่อยมีรถกอล์ฟมารับด้วยเดินไม่ไกลใช่ไหมครับ อะไรนะ เดินไปไม่ไกลนะ ก็200-300 เมตรได้ 300 เมตรเลาะตามนี้ไปเลยครับ ใช่หรือจะนั่งรถไปก็ได้ อ๋อเดี๋ยวผมลองเดินดูแล้วขอบคุณครับใครที่จะเดินก็นั่งรถกอล์ฟนะครับฝั่งโน้นค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือยังไม่แน่ใจว่าเปิดจุดไหนบ้างนะครับเพราะว่าผมเพิ่งมาครั้งแรกเดินไกลเนี่ยพอได้เหงื่อออกครับเจ้าถิ่นเยอะเห็นคนออกจากตรงนี้น่าจะเป็นตรงนี้นะครับน่าจะใช่แล้วล่ะช่วงนี้กำลังซ่อมแซมพอดีเราสักการะในหลวงรัชกาลที่ 5ก่อนนะครับเข้าไปชมในอุโบสถครับ ค
ดูรอบๆกันต่อนะครับตรงนี้ให้บูชาพระ สุสานสวนถิ่นที่สกุลอนุสรณ์จอดที่ไหนเลยนั่งรถกันใช่ก็จะน่าจะเป็นเขตวังเดิมองนะครับพระราชวังบางปะอินผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับครับอย่างเรือนประทับนี้ที่อยู่ริมแม่น้ำแล้วก็ยกใต้ถุนให้สูงขึ้นอันนี้เป็นอาการปลูกที่อยุธยาอยู่แล้วครับเพราะมีหน้าน้ำหลากต้นโพนี่ก็ใหญ่ดีนะครับอันนี้น่าจะเป็นที่ของสงฆ์นะครับทำพิธีอันนี้มีประเรียนไว้เทศนะครับ
ตอนนี้ประมาณสัก4 โมงอาจจะร้อนครับเหงื่อไหลคย้อยเลย ถ้าสัก6 โมงเย็นนี่น่าจะบรรยากาศดีทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปกระเช้าเหมือนเดิมนะครับ